リンクスタート ถ้าเกมไม่ได้อยู่แค่บนจอแต่คุณสามารถเข้าไปอยู่ในเกมได้จริงเหมือนตัวละครในเกมคุณจะสนุกมากแค่ไหนทุกการขยับทุกเสียงทุกประสาทสัมผัสเกิดขึ้นในโลกเสมือนที่เหมือนจริงจนน่าทึ่งนี่คือเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนวงการเกมไปให้สมจริงและสนุกมากขึ้นกับ VR Gaming โลกใหม่ที่พาเราหลุดเข้าไปอยู่ในเกมอย่างแท้จริงสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ Insight Gaming รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกเทรนด์เทคโนโลยีและนวัตกรรมในวงการเกมทั่วโลกค่ะวันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสประสบการณ์ที่เปลี่ยนจากการเล่นเกมให้เป็นเราเข้าไปอยู่ในเกมจริงๆกับโลกของ VR Gaming ด้วยแนวคิดของ Virtual Reality มีมาตั้งแต่ปี 1960 กับเครื่อง Sensorama ที่ให้ผู้เล่นรับรู้ทั้งภาพเสียงและกลิ่นจากโลกจำลองค่ะต่อมาในยุค 1990 บริษัทเกมยักษ์ใหญ่อย่าง Nintendo ได้เปิดตัว Virtual Boy แต่ด้วยเทคโนโลยีที่ยังจำกัดและต้นทุนสูงทำให้ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่หวัง ปี 2012 จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อ Oculus Rift เปิดตัวผ่าน Kickstarter ทำให้โลกกลับมาสนใจ VR อีกครั้งและหลังจากนั้น Sony, HTC และ Meta ก็ร่วมพัฒนาอุปกรณ์ VR ของตัวเองเบื้องหลังความสมจริงของ VR คือเทคโนโลยี Motion Trackingที่จับท่าทางของผู้เล่นเซ็นเซอร์ที่ใช้วัดการเคลื่อนไหวแบบ accelerometer วัดการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงและตรวจจับความเร่งอย่างการตกหรือการเอียงขณะที่ไจโรสโคปวัดการหมุนรอบแกนไจโรสโคปและ accelerometer มีเซ็นเซอร์ที่ใช้วัดความเคลื่อนไหวที่ช่วยให้การหันศีรษะขณะที่สวมใส่แว่น VR ไม่รู้สึกหน่วงและเป็นธรรมชาติพร้อมกับ haptic feedback ที่ส่งแรงสั่นจริงให้รู้สึกเหมือนอยู่ในเกมทั้งหมดนี้คือหัวใจของการจำลองโลกเสมือนที่สมบูรณ์แบบที่สุดในตอนนี้ VR Gaming ไม่ได้แค่ให้เราเล่นแต่ให้เรามีส่วนร่วมจากเกมยิงธรรมดากลายเป็นการยืนอยู่กลางสนามรบจากเกมขับรถกลายเป็นการจับพวงมาลัยด้วยมือเสมือนจริง VR ยังช่วยให้เราได้ออกกำลังกายสนุกและผ่อนคลายไปพร้อมกันในโลกเสมือน VR ไม่ได้ใช้แค่เล่นเกมแต่ยังช่วยพัฒนาในหลายด้านในด้านการศึกษาการแพทย์และการฝึกอบรมเช่นการใช้ VR จำลองการผ่าตัดฝึกนักบินจำลองหรือสอนศิลปะผ่านประสบการณ์เสมือนจริงเรียกได้ว่า VR คือสะพานเชื่อมระหว่างความรู้กับความรู้สึกได้อย่างลงตัวและสมบูรณ์แบบแม้ VR จะล้ำแค่ไหนแต่ก็ยังมีข้อจำกัดที่ต้องพัฒนาทั้งราคาที่สูงน้ำหนักของอุปกรณ์ที่ค่อนข้างหนักและอาการความเวียนหัวจากการใช้เป็นเวลานานรวมถึงพื้นที่ในการเล่นที่ยังจำกัดและอาจทำให้เกิดอันตรายได้ในบางจังหวะแต่ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องทำให้อุปกรณ์ VR กำลังเบาขึ้นเร็วขึ้นและเข้าถึงง่ายขึ้นสนุกมากขึ้นและยังมีการพัฒนาในหลายๆด้านและยังมีการอัปเกรดใหม่ทุกปีด้วยค่ะอนาคตของ VR Gaming จะไม่หยุดแค่โลกของเกมอีกต่อไปเพราะตอนนี้เรากำลังเห็นการเชื่อมต่อของ VR กับ AI และ Metaverse ทำงานร่วมกันค่ะที่ทำให้ผู้เล่นสามารถสร้างอวตารของตัวเองทำงานเรียนหรือเข้าสังคมในโลกเสมือนได้จริงบริษัทใหญ่ทั่วโลกอย่าง Meta, Apple, Sony ต่างเร่งพัฒนาเทคโนโลยี VR รุ่นใหม่ๆให้ทันสมัยและสมจริงสะดวกสบายมากขึ้นในอีกไม่ช้า VR Gaming จะเปลี่ยนจากการเล่นเกมให้กลายเป็นให้คุณมีชีวิตอีกใบในโลกเสมือนอย่างสมบูรณ์และก่อนจะจบรายการค่ะเรามีช่วงพิเศษที่ไม่อยากให้พลาดกับ Gaming News Update ที่จะพาคุณไปอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวในวงการเกมค่ะและที่จะมาเล่าข่าวให้เราฟังในวันนี้ขอต้อนรับคุณเบียร์ค่ะไปดูกันว่าวันนี้คุณเบียร์จะมีข่าวอัปเดตอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างสวัสดีครับวันนี้เอามาอัปเดตข่าวของวงการเกมกันดีกว่าครับว่าในสัปดาห์นี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างข่าวแรก Sony เตรียมปล่อยอัปเดตใหม่ PlayStation Portal เก่งยิ่งขึ้นโดยจากเดิมที่สามารถเล่นเกมได้โดยวิธี Remote Play ไปที่เครื่อง PS5 เพียงอย่างเดียวคราวนี้จะสามารถเล่นผ่านระบบคลาวด์ได้โดยไม่ต้องพึ่งเครื่อง PS5 เลยเฉพาะในบางประเทศเท่านั้นนะครับข่าวที่ 2 อดีตผู้ก่อตั้ง Rockstar Game GTA ควรดำเนินเนื้อเรื่องในอเมริกาเท่านั้นเพราะวัฒนธรรมเรื่องอาวุธเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่ใดในโลกแม้เคยมีเพียงครั้งเดียวที่เกมใช้ฉากในลอนดอนแต่เขายืนยันว่าเสน่ห์ของ GTA อยู่ที่การสะท้อนสังคมและวัฒนธรรม
ของอเมริกันและข่าวสุดท้าย Minecraft ปล่อยตัวอย่าง DLC ใหม่ร่วมกับ Dragon Ball Z เปิดโอกาสให้ผู้เล่นเลือกตัวละครจากอนิเมะชื่อดังมาประจนภัยหรือต่อสู้ในโลก Minecraft พร้อมปล่อยท่าพลังและท่าไม่ตายสุดไอคอนิกจากในเรื่องที่แฟนๆคุ้นเคยครบทั้งความสนุกและกลิ่นอายของ Dragon Ball Z อย่างเต็มรูปแบบเรามาดูเกมที่จะวางจำหน่ายที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นี้กันดีกว่าครับในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้เกม Where Wind Meet คือเกมแอคชั่นที่สวมบทบาทที่ได้รับแรงบันดาลใจจากหนังจีนกำลังภายในเกิดในศตวรรษที่ 10 ผู้เล่นรับบทเป็นยอดกระบี่มือใหม่ที่ค้นหาตัวตนในโลก Open World ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำและการต่อสู้ที่รวดเร็วและอลังการและในวันเดียวกัน Call of Duty Black Ops 7 ภาคใหม่ในซีรีส์เกมยิงมุมมองบุคคลที่ 1 ตั้งอยู่ในปี 2035 ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำและหุ่นยนต์รบเกมรองรับการเล่นทั้งโซโล่และมัลติเพลเยอร์พร้อมโหมดออนไลน์ที่มี 16 ฉากและรองรับการเล่น 6v6 ถึง 20v20 และนี่คือข่าวทั้งหมดที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นี้นะครับในสัปดาห์หน้าจะมีข่าวอะไรมาใหม่อย่าลืมกดติดตามชมในรายการ Inside Gaming ของช่อง Innover นะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับข่าวอัปเดตในรอบสัปดาห์ที่คุณเบียร์เอามาฝากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน VR Gaming ไม่ได้เป็นเพียงเทคโนโลยีเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แต่มันคือก้าวสำคัญของวงการเกมที่เชื่อมโลกจริงกับโลกเสมือนเข้าด้วยกันอย่างลงตัว และในอนาคตโลกของเกมอาจไม่ได้หยุดอยู่แค่ปลายนิ้ว แต่จะอยู่รอบตัวเราทุกที่ทุกเวลา หรือแม้แต่ในโลกเสมือนที่คุณอยากให้เป็นค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ใต้คลิป คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวจากช่อง Innoworld หรือติดตามเราได้ที่ Facebook, TikTok, YouTube เพียงพิมพ์คำค้นหาคำว่า Innoworld และอีกหนึ่งช่องทางที่เว็บไซต์ www.innoworld.biz คอมเมนต์พูดคุยและให้กำลังใจกันใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ กับเรื่องราวเกมและเทคโนโลยีสุดล้ำที่จะทำให้คุณมองโลกเกมในมุมใหม่ไปพร้อมกันในรายการ Inside Gaming สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ